ดีค่ะเกรซค่ะเจ้าหน้าที่ประจำโรงพยาบาลสัตว์หมาแมวยิ้มแฉ่งขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหมาแมวยิ้มแฉ่งค่ะวันนี้เราจะมาดูถึงวิธีการรักษาและป้องกันเจ้าโรคไข้หวัดแมวกันนะคะไปติดตามชมกันเลยค่ะสำหรับการรักษาโรคหวัดแมวนะคะเบื้องต้นเจ้าของจะต้องพาน้องแมวเนี่ยมาพบสัตวแพทย์ก่อนเพื่อรับการตรวจประเมินเบื้องต้นว่าแมวของคุณเนี่ยป่วยเป็นโรคหวัดแมวจริงหรือไม่ในกรณีที่ป่วยเป็นหวัดแมวการรักษาส่วนใหญ่จะรักษาตามอาการเช่นการให้ยาปฏิชีวนะเพื่อป้องกันการติดเชื้อแทรกซ้อนในรายที่มีแผลหรือการอักเสบที่กระจกตาจะให้ยาหยอดตาที่มีส่วนผสมของยาฆ่าเชื้อการให้สาดน้ำในรายที่น้องแมวมีภาวะขาดน้ำหรือไม่กินอาหารการให้ออกซิเจนในกรณีที่น้องแมวมีอาการแย่จากภาวะหายใจลำบากหรือมีภาวะปอดติดเชื้อการให้กลุ่มยากระตุ้นภูมิคุ้มกันเพื่อให้ร่างกายตอบสนองต่อการรักษาได้ดีขึ้นการให้ยาพ่นผ่านทางการดมเพื่อฆ่าเชื้อในระบบทางเดินหายใจลดการบวมของเยื่อเมือกในทางเดินหายใจและลดสิ่งคัดหลั่งเช่นน้ำมูกการให้การดูแลที่ดีซึ่งเป็นเรื่องที่จำเป็นมากในการรักษาโรคระบบทางเดินหายใจเช่นการให้นอนในที่อุ่นเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายการเอาน้ำมูกแห้งออกเพื่อให้น้องแมวหายใจได้สะดวกการป้อนยาให้ได้อย่างสม่ำเสมอก็เป็นส่วนประกอบที่ทำให้การรักษาประสบความสำเร็จได้มากขึ้นค่ะสำหรับการดูแลและการป้องกันโรคหวัดแมวนะคะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการพาน้องแมวเนี่ยมาทำวัคซีนอย่างสม่ำเสมอโดยน้องแมวจะเริ่มทำวัคซีนเข็มแรกเมื่ออายุ2 เดือนและกระตุ้นเข็มที่2เมื่ออายุ3 เดือนสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือการนำแมวที่ยังไม่มีภูมิคุ้มกันโรคหรือแมวที่ยังไม่ทำวัคซีนห้ามนำไปปะปนกับแมวภายนอกที่ไม่มีประวัติการทำวัคซีนหรือห้ามไปปะปนกับแมวที่มีอาการป่วยคล้ายว่าจะเป็นหวัดแมวหรือโรคอื่นๆหากต้องนำไปฝากเลี้ยงหรือนำไปฝากในที่ที่มีแมวเลี้ยงรวมกันหลายๆตัวนะคะเช่นร้านกรูมมิ่งต้องมั่นใจว่าแมวของเรามีภูมิคุ้มกันในระดับที่ดีพอนะคะดังนั้นการรักษาและการป้องกันโรคหวัดแมวจึงจำเป็นจะต้องอาศัยความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายก็คือฝ่ายของคุณเจ้าของและก็ฝ่ายของทางแพทย์ในการรักษาโรคหวัดแมวเพื่อให้น้องแมวทั้งหลายมีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดไปนะคะและนี่คือวิธีการรักษาและป้องกันโรคไข้หวัดแมวค่ะหากมีข้อสงสัยอยากสอบถามมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 02-375-1837 เรายินดีให้คำแนะนำและปรึกษาค่ะหรือจะเข้ามาฝากคำถามใน Facebook Fanpage ก็ได้นะคะอย่าลืมกด Subscribe และติดตามชมสาระดีๆได้ที่สถานีแห่งนี้ค่ะหมาแมวยิ้มแฉ่งรายการเพื่อรอยยิ้มสำหรับสัตว์เลี้ยงแสนรักของทุกท่านสวัสดีค่ะบ้านแสงตะวันเป็นแหล่งพักพิงสำหรับหมาแมวพิการสัตว์ที่ถูกทอดทิ้งและถูกนำมาปล่อยรายการหมาแมวยิ้มแฉ่งขอเป็นส่วนหนึ่งในการปันน้ำใจให้สัตว์เหล่านี้โดยการร่วมกันบริจาคค่าอาหารและค่ารักษาพยาบาลเพียงเดือนละ120 บาทตามบัญชีที่ปรากฏขึ้นนี้หรือติดต่อสอบถามได้ที่ลุงสัญญาผู้ดูแลบ้านแสงตะวันครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักของท่านวันนี้ท่านลืมเขาแล้วหรือยัง